แดงเปลี่ยนส่งตัวเล็กแดงตายเลยเนี่ยโอ้โหขอประท้วงลูกนี้ขอประท้วงผู้ตัดสินขอโทษเอาเปลี่ยนกันเลยหากเปลี่ยนกันเลยเริ่มขึ้นมาตบมือเอาไม่ต้องผู้ตัดสินเขียนโทษต้องเปลี่ยนประท้วงจริงๆเอาเปลี่ยนเอาขึ้นผู้ตัดสินผู้ชายที่จะเข้าย้ำต่อส่งผู้ชายขึ้นมากันเอาเรื่องตีกันเอาเลยครับตามเลยยังโอ้ผู้ตัดสินกดไม่ทันเลยพี่น้องครับเป็นไงครับยังเฉยส่งตัวใหญ่เข้าไปพูดมันจะทำได้ไหมตัวใหญ่มาเดินเตียงส่งตัวใหญ่เข้ามาโอ้โหมันนี่เลยเอาแขนส่งตัวเล็กไปพูดตัวใหญ่ส่งตัวเล็กขึ้นไปเป็นไงฮะ